ครับวันนี้เราก็มาเที่ยวเฮิร์นเบย์นะครับยินดีเข้าสู่เจสซี่กับเจมส์นะครับวันนี้ก็พาเจสซี่กับเจมส์มาเที่ยวทะเลตอนแรกอยู่ในลอนดอนนะฮะอากาศมันแบบว่าดีมากเลยแดดออกโอ้โหอากาศแบบน่าเที่ยวมากแล้วบอกลูกอ่ะขึ้นรถมาทะเลกันดีกว่าลูกลืมเลยว่าทะเลนี่หนาวมากแม่หนาวดูดิครับลอนดอนร้อนขนาดไหนครับแตะยังมาเลยนี่ก็เตรียมตัวขาสั้นมาเลยเดี๋ยวให้ไปดูน้ำครับแรงขนาดไหนลมจะได้ยินในโทรศัพท์ด้วยว่าน้ำแรงมากเลยลมแรงมากสุดโอเคฮะพาเข้ามาเล่นนิดนึงดูว่าเป็นยังไงนี่ฮะเข้ามาดูข้างในฮะพอเข้ามาเจอข้างในฮะก็มันจะมีที่วางเป็นรูปให้ถ่ายนะฮะแต่ละคนYour face out, Jesse. Down here, go down a bit more. Come down, Jesse. โอเคตอนนี้นะครับเป็นรูปวางให้ถ่ายรูปนะครับแต่ให้ดูอะไร exciting กว่านี้ครับฝั่งตรงนี้ครับดูดิครับก็มีอะไรนะเอามาติด Jesse, what is this? Look, people sitting over here. นี่ครับเอาเย็บเขาเรียกอะไรนะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ไม่ใช่อันเนี้ยพวงหลีดไม่เขาเย็บอะไรนะพวกพี่เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยเนี่ยเย็บอะไรเขาเย็บไม่เขาเรียกว่าอะไรผ้าอย่างเงี้ยที่แม่ยูทำอ่ะถักเลยนะไม้พงอ๋อถักผ้านะครับแล้วก็เป็นกระตุ้งตาอะไรเงี้ยมาดูครับเจนหนาวมากเลยครับดูในตัวมาใช่ไหมจะหนาวไหมลูกโอเค let's go then มองไม่เห็นหน้าเขาก็โอเคไหมโอเคเดินไปก่อนเลยลูกลมเย็นมากเลยครับวันนี้เรามานึกว่าคนเยอะนะครับเพราะว่าเป็น Easter holiday แต่ก็โชคดีครับคนไม่ค่อยเยอะโอเคเดี๋ยวให้ดูต่อมีอะไรครับจะรู้มีม้าหมุนนะฮะนี่ครับรูปมีเพิ่มอีกนะอาจจะมองไม่เห็นหน่อยครับมืดหน่อยเพราะว่าแดดสะท้อนหมุนเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นะครับโอ้ลมแรงมากเลยครับนี่นะครับทะเลเมืองนอกจะเป็นอย่างนี้ครับลมจะเย็นหน่อยแตกต่างกับเมืองไทยนะครับลมไม่ค่อยมีเลยนี่ครับฟิชชิปนั่นก็มีนะครับคนเยอะมากนะครับคนเยอะมากเลยดูดิครับเต็มไปหมดเลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เจนได้มาทะเลนะฮะยังไม่กล้ากลับไปเมืองไทยเจสก้าเคยพาทะเลมาหลายครั้งแล้วยังไม่กล้ากลับเมืองไทยนะให้มาลองทะเลที่นี่ดูก่อนแต่วันนี้ทะเลไม่สวยเลยครับวันนี้ให้ดูรอบๆหน่อยนะครับกลับไปครับมันจะมีร้านเกมอยู่แถวนู้นนะฮะอาจจะอุ่นกว่าหน่อยฮะจะพาลูกเล่นนั่นแล้วกันนะนี่ครับเข้ามาครับในร้านเกมอุ่นกันเยอะเลยครับหน้าแดงเลยครับแก้มแดงเลย just go okay เดี๋ยวร้านตู้เสียนะครับไม่มีให้แลกเหรียญครับเล่นปอนด์หนึ่งนะครับเพื่อแลกเหรียญโอ้รวยเลยครับเรารวยเลยฮะส่งให้ทางจะหมดแล้วไม่มีโอเคนะครับมีของเงินมันไม่หมดเรื่องไหนเนี่ยโอ้ไม่ดีเลยไหนฮะของฟรีนะครับของฟรีนี้ไม่ถึง4 บาทก็ดูได้นะครับได้2 เหรียญได้2 เหรียญนี่ครับไม่ใช่แค่ได้เงินอย่างเดียวนะครับเป็นตัวแรกด้วยนะครับ
ตั๋วมาก็เป็นแรกกับของเล่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ I want to try it. เดี๋ยว Yeah, ก็ your boys. I want ไปเดินนะครับเชฟจะได้อะไรบ้างครับดูอ๋อยังแค่ฟิงเจสเลยไปกันเจสเลยลูกโอ้ยเห็นอะไรไหมครับไหนดูหน่อยครับโอ้เต็มที่เลยครับ next one เดี๋ยวผม next one เจสเลยอ๋อเยอะมีอะไรไหมครับไม่มีนะครับไม่หล่นโอเคจะโอเค พี่เจมส์โอเคไหมอ่ะพี่เจมส์โอเคไหมเดี๋ยวเจมส์ก็เล่นได้ just wait โอเค พี่เจมส์ โอ้ได้แล้วนะครับ2 ปีครับโดดไปประมาณ10 ปีได้มา2 ปีแล้วโอ้แบบนี้ได้นะครับเต็มเลยนะครับแล้วก็สวยเหมือนเดิมนะครับ โอ้ how many tickets Jessica one ticket เหรอ โอ้จัสกาวินวันที่10ครับโอ้จะแค่ได้นะตัวอันเดียวเอง That's 10 20 โอเคคนอื่น Jessica one ticket โอ้2 ticket again two ticket winners นี่นะครับมันจะบอกว่าถ้าเราได้ตั๋วอะไรเท่าไหร่ one โอ้ ticket winners ไปบอกทิเก็ตแล้วนะ one ticket One winners ticket อีกแล้วลูก Okay ได้หยอดอย่างเดียวนะครับ You finish oh whoa just a look it all came down for you go on pick it up then on your hand. โอเคเพิ่มมาให้ดูครับ2 ปีครับเยอะมากเลยครับอันนี้กี่บาทไม่แน่ใจครับต้องให้วางเงินอย่างนี้แล้วก็ใช้ Oh นิ้วโป้ง four ticket winners โอ้ที่วินอาด้านจะสิด้วยพุชit ด้านนั้นไม่รู้ไปแล้วนั่นไงครับไปแล้วเดี๋ยวเก่งโอ้จะทำได้ครับรัวเลยครับ How many tickets five ไป tickets สิเก็ตครับเฮ้ย2 ปีแล้ว ไม่แน่เกิดจะลูกอีกปะ จะโอ้ยาวเหรอลูก ใช่ไหม นี่ครับต้องยัดอย่างนี้นะ Are you ready รัวทีเดียวเลยครับยิงรัวเลยครับจะเล่นเป็นไหมลูกจะทำอะไรวะเล่นยังไงอะลูกโอ้ยทุกแค่ถึงเอาขยับให้มันโดนให้มันกินลูกโอ้เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับลิสึอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปัสเชอร์ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเพิ่งเห็นครั้งแรกของเกมนี้ก็ได้อะไรลูกผมบอกนะปอนด์ 1หมดละหม้อ70 หม้อลูกโอ้มันก็ปอนด์ 1หมดแล้วครับทิเก็ต18เหรอไปทิเก็ตอ๋ออย่างนี้ทิเก็ตเลยอ๋อเดี๋ยวออกมาThe ticket's coming out, I think. There, look. Whoa. Whoa. Gone. ลองเล่นเกมโบว์ลิ่งนะครับไม่รู้ว่าทำเป็นหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะปูซานได้เลยโอ้ยโอ้ไปแค่เจ๊สิเดี๋ยวโชว์ลูกนี่มีครับโอ้ try again okay show the princess I'm free. Last one. Finish. Last one. Oh. 1 minute. Lop kan lop, mamma inte men seriöst ju. Oh, one fellow. So how many tickets? 35 tickets. ขัดเล่นเจอไฟแมนนะมีพริกจะใส่พริกเลยพริกโอ้ Quickly, just say quickly. Come on, almost there. ต้องไปช่วยผู้หญิงนี่นะครับ ได้คือจะช่วยผู้หญิงนะฮะ Almost there, just say quickly. Almost, just say. ช่วยทันไหมครับโอ้ช่วยทันปะกอ46นะครับไม่รู้ว่าจะได้อะไรฮะ Good job that's it good job how much chicken we got No ticket. เอาแล้วนะครับดูว่าทั้งหมดได้เท่าไหร่ครับ166นะครับ166 point เราไปดูว่าแลกกันได้มั่งครับครับมาดูแล้ว166มีอะไรบ้างครับเป็นแรกต้อง166 Your speed. 100เลยนะครับโอ้โห200ได้25 This one. You want a pink or purple? You're enough that's 176 Oh. I want it. you only got 166 not enough ขอที่เขาจะให้เรา I want the I well done and sweet. Very well done. wow you got a book Jesse good girl that's good say bye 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 bye. please like And press the like button. See you next time. Bye. And don't forget to say happy Friday. โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe นะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับขอบคุณครับ